วัสดีครับผมจอห์นครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดบ้านเปิดใจเป็นพันธกิจที่เราจะเชิญแขกมาเพื่อที่จะแบ่งปันชีวิตจริงให้กับเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังเราเชื่อว่าคำพยานชีวิตของท่านหรือว่าแขกที่เราเชิญมาจะมีพลังอำนาจต่อความหวังและเป็นที่หนุนใจต่อผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกับท่านนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราที่อยู่ข้างๆผมคือท่านอาจารย์นพพรท่านอดีตของท่านเคยเป็นนายทหารมาก่อนเราขอบคุณท่านมากที่ท่านได้เปิดบ้านเปิดใจให้กับเราที่จะแบ่งปันคำพยานชีวิตของตัวเองให้กับเราได้ยินได้ฟังกันนะครับชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรขอเราทั้งหลายทุกคนที่จะรับชมและรับฟังณตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์นพพรครับครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมร้อยตรีนพพรอิ่มบุญอาจนะครับอดีตข้าราชการทหารปัจจุบันเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรายการนี้ที่เข้ามาที่บ้านนะครับขอบคุณมากครับครับผมท่านชื่ออาจารย์นพพรนะครับเนาะและเรามีคำถามที่จะถามท่านนะครับว่าก่อนที่ท่านจะเป็นคริสเตียนชีวิตของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับผมครับก็ก่อนที่ผมจะเป็นคริสเตียนแต่ได้รับข่าวประเสริฐจากพระเยซูคริสต์ชีวิตเมื่อก่อนนี้ก็เป็นพุทธแบบไหนเป็นพุทธแบบที่ไม่เคยไปทำบุญวัดไม่เคยไปทำนั่นทำนี่เป็นพุทธแบบในบัตรประชาชนนะครับการดำเนินชีวิตทุกวันในรับราชการทหารก็จะมีการเล่นการพนันโกหกและดื่มสุราเป็นอาจินเล่นการพนันทุกอย่างชีวิตหมกมุ่นอยู่ในกับอบายทุกอย่างนะครับแล้วก็จะดื่มเหล้าตลอดเวลาแล้วก็เที่ยวในเวลากลางคืนที่เที่ยวทุกที่ในกรุงเทพรู้จักหมดแล้วก็จะกลับเข้าบ้านประมาณ5 โมงเช้าของวันต่อมานั่นคือชีวิตเมื่อสมัยเป็นพุทธอยู่การดำเนินชีวิตไปตามระบอบของผมที่เป็นทหารทุกอย่างมันถามว่ามันมีคุณค่าไหมถ้ามาในปัจจุบันมานั่งคิดชีวิตตอนนั้นมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยมันไร้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความหวังมันไร้ทุกอย่างและชีวิตทุกอย่างนี้มันก็ดำเนินชีวิตอยู่เมื่อก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปดำเนินชีวิตอยู่ในอบายมุขทุกอย่างดื่มเหล้าทุกวันขอบคุณครับผมแล้วท่านอาจารย์นพพรได้รู้จักกับพระเจ้าได้อย่างไรครับผมครับผมมารู้จักกับพระเจ้าเมื่อปีก่อนปี1998นะครับไปรับลูกสาวที่โรงเรียนดาราผมพูดกับหลายคนว่าผมเป็นคนที่ไม่มีใครประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้ฟังเหมือนกับคนอื่นที่คนอื่นเขาจะได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ได้ฟังข่าวประเสริฐแต่ผมไม่ได้เป็นเช่นนั้นผมรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์สอนลูกสาวผมที่โรงเรียนดาราเพราะว่าผมจะไปรับลูกสาวทุกวันที่โรงเรียนดาราบ่าย3 โมงก็เจออาจารย์ท่านนี้ท่านชื่ออาจารย์สิริออนปัจจุบันนี้ท่านไปอยู่กับพระเจ้าแล้วท่านเป็นคนเอาหนังสือมาให้ผม1 เล่มเมื่อก่อนยังไม่สนใจว่าหนังสือนั้นคืออะไรรับมาสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สิริออนพูดกับผมไม่ใช่การประกาศแต่อาจารย์สิริออนบอกว่าคุณพ่อเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านแล้วคุณพ่อจะรู้ว่าอะไรคือชีวิตผมรับหนังสือเล่มนั้นมาผมไม่เคยอ่านผมก็วางไว้ในรถยนต์วันหนึ่งผมหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับหยิบมาอ่านพระคัมภีร์อ่านพระวจนะแต่ไม่ติวไปถึงวิวรณ์คืออ่านไม่รู้เรื่องอ่านมันเป็นเรื่องราวสนุกมันเป็นประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวชื่อคนเยอะแยะก็ไม่ได้ใส่ใจฟังไม่ได้ใส่ใจในสนใจคืออ่านไปเรื่อยๆอ่านจนจบแล้วก็ทิ้งไปนานแล้ววันหนึ่งหยิบขึ้นมาอ่านอีกรอบหนึ่งมาสะดุดตรงที่พระธรรมยอห์นบทที่8 ข้อ 12พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่เดินตามเรามาจะไม่อยู่ในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตพระคัมภีร์สั้นๆข้อนี้มันกระแทกใจทำให้เราได้รู้ว่าวันนั้นเรายังอยู่ในความมืดเราไม่เห็นปลายสว่างที่อุโมงค์เราเดินอยู่ในอุโมงค์แห่งความมืดเราไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่พระเยซูคริสต์มาประกาศกับผมว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างผู้ที่เดินตามพระองค์ไปจะไม่อยู่ในความมืดแต่เราอยู่ในความมืด
วันนั้นเราได้เมื่อเรารู้จากพระเยซูคริสต์เรารับเชื่อ เราได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นั่นคือสิ่งที่ครั้งแรกที่ไม่ปฏิเสธและต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตครับ ครับผมหลังจากที่ท่านอาจารย์นพพรได้รับเชื่อในพระเจ้าแล้ว พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงท่านอาจารย์ชีวิตของอาจารย์ในด้านใดบ้าง แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์หลังจากที่ท่านรับเชื่อพระเจ้ามาแล้วครับ ก็เมื่อวันที่ผมตัดสินใจรับพระเยซูคริสต์มาในชีวิต สิ่งที่คนพูดอยู่เสมอว่า เมื่อมาเชื่อพระเยซูคริสต์ปัญหาไม่หมด เมื่อมาเชื่อพระเยซูคริสต์ท่านจะต้องเผชิญปัญหาอยู่ ท่านยังมีความทุกข์อยู่นะครับ มาเชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ได้ร่ำรวย มาเชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ใช่หมดปัญหาไป นั่นคือหลายคนที่พูดอยู่ แต่เมื่อผมรับเชื่อพระเยซูคริสต์ปัญหาผมมีมากกว่าที่สิ่งที่ผมยังไม่รับเชื่อนะครับ ผมทะเลาะกับภรรยาผมทุกวันในเรื่องนี้นะครับ ภรรยาผมเป็นคนที่ต่อต้านผมอย่างแรงครับผมไปโบสถ์ผมต้องแอบไป วันหนึ่งผมออกจากทางของพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะให้บ้านนี้สงบ ครับ ไม่มีเสียงทะเลาะแต่มันไม่สงบเหมือนอย่างที่คิด มันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งตลอดเวลาด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ครับ นั่นคือสิ่งที่เมื่อรับเชื่อแล้วนะครับ ก็อย่างหนุนใจพี่น้องผมวันหนึ่งภรรยาผมนั่งถามผมนั่งคุยกันที่เก้าอี้น่ะเขาถามผมว่าวันนี้คุณจะเขาให้ผมตัดสินใจเลือกระหว่างพระเจ้ากับเขา ถ้าคุณเลือกพระเจ้า คุณไม่ต้องอยู่บ้านหลังนี้ เก็บครัวออกไปเลย เก็บของออกไป ครับ แต่เขาพูดยังไม่จบ ผมสอดขึ้นไปทันทีว่า วันนี้ผมไม่ได้เลือกคุณ แต่ผมเลือกพระเจ้า ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมพูดอย่างหนักแน่นว่า วันนี้ผมเลือกพระเจ้า และสิ่งที่ผมตัดสินใจว่าผมเลือกพระเจ้าไป แล้ววันนี้ผมไม่สูญเสียอะไรทั้งสิ้น ครับ ผมได้ทั้งพระเจ้าและได้ทั้งภรรยา อาจารย์นพพรครับ หลังจากที่ท่านรับเชื่อในพระเจ้า มีการทดลองมีการล่อลวงมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวท่านไม่ครับตัวอาจารย์ของท่านหรือเปล่าครับ ตลอดการในขณะที่ท่านตัดสินใจที่จะติดตามพระเจ้า มีการทดลองอะไรเกิดขึ้นกับท่านหรือเปล่าครับ เรื่องการทดลองที่เข้ามาในชีวิตผมนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยมันมีการทดลองเข้ามาเยอะนะครับ ทุกวันนี้ผมยังต่อสู้กับซาตานต่อสู้กับการทดลองที่มาจากซาตานนะครับ การทดสอบของพระเจ้าทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราข้ามสิ่งต่างๆได้ แต่การทดลองของซาตานทำให้เราได้ออกเดินจากทางของพระเจ้า วันที่ผมรับเชื่อใหม่ๆผมพูดกับหลายคนว่า ผมเหมือนเป็นแกะที่หากินเองตามรั้วหากินผักเองตามรั้วคือตอนนั้นยังไม่มีคนที่จะมาเลี้ยงดู ยังไม่มีคนที่จะเสริมสร้างเรา เราเป็นแกะที่หากินเอง วันหนึ่งเจอกับซาตานมันกวักมือเรียก เจ้ามานี่ก็ไปหามันถามว่ามาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วได้อะไร ผมก็มานั่งคิดใช่ผมมาเชื่อพระเยซูคริสต์ได้ ผมไม่ได้อะไรเลย ผมเจอแต่ปัญหาเยอะแยะ เป็นวันที่ผมเดินออกจากทางของพระเจ้า จากสิ่งที่อะไร คือจากสิ่งที่ผมให้เขาอธิษฐานเผื่อลูกสาวที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่สามารถที่จะไม่ได้ ผมก็เลยเลิก ผมบอกว่าผมไม่เชื่อแล้วพระเจ้าองค์นี้ พระเจ้าองค์นี้ไม่มีจริง แล้ววันหนึ่งที่ผมกลับมาสู่เส้นทางของพระเจ้าใหม่ เป็นเวลา1 ปีเต็มๆ ครับ เผชิญปัญหาเยอะจากการทดลอง เริ่มต้นเรื่องของการเงิน เริ่มต้นของการเล่นการพนันซาตานทดลองเราอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องทำสิ่งเหล่านั้น แต่ภรรยาพูดออกมาในแง่ลบตลอดเวลาที่มีการต่อต้านนะครับ มีการดูหมิ่น มีการถูกต่อว่า นั่นคือสิ่งที่วันนี้เราพึ่งพาพระเจ้า ผมก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ได้ โดยผมพึ่งพาพระเจ้า และทุกวันนี้ถามว่าทุกวันนี้ผมยังมีปัญหาไหม ผมคิดว่าผมมีปัญหามากกว่าพี่น้องที่ฟังรายการนี้อยู่ ปัญหาของพี่น้องมันเพียงแต่เล็กน้อย เมื่อเทียบกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูทรงกระทำพี่น้องมีปัญหาน้อยมาก แต่สำหรับผมปัญหาที่เข้ามาในชีวิตดูเหมือนใหญ่ แต่มันก็ไม่ใหญ่ ดูเหมือนก้าวข้ามได้ แต่มันก้าวข้ามไม่ได้ แต่วันนี้เมื่อเราวางใจในพระเจ้า
วันนี้ผมใช้วิธีหนึ่งคือเรามองไปที่พระเจ้า เราจะเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราวันนี้เรามองดูที่ปัญหา เราจะเห็นปัญญาใหญ่มากกันในชีวิตของเรา และพระเจ้าเหลือเล็กน้อยลง วันนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าผมก้าวข้ามสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมได้ โดยผมเชื่อและวางใจ โดยผมมองไปที่พระเจ้า พระเจ้าจะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาทุกอย่าง เมื่อพระเจ้าทรงแก้ไขปัญหาของผมได้ พระเจ้าก็จะทรงแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านได้ เมื่อท่านเชื่อและวางใจในพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่จะขอบคุณพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่อยากหนุนใจพี่น้อง เมื่อวันนี้หลายคนที่เป็นคริสเตียน เมื่อท่านเข้ามาท่านแบกภาระหนัก ให้เอาภาระทั้งหมดเนี่ยวางไว้ที่พระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์จะทรงแก้ไขภาระทั้งหมดของท่านได้ และเมื่อท่านเดินออกจากคริสตจักรให้เอาสันติสุขและคำอวยพรที่พระเจ้าให้กับท่านไป แต่วันนี้เราหลายครั้งเมื่อเราออกไปเราเอาสิ่งเก่าๆที่เราวางไว้ออกไปด้วย ปัญหามันจึงไม่หมดจากชีวิต พี่น้องพยายามดิ้นรนที่จะแก้ไขปัญหา จงมอบปัญหาทุกอย่างให้กับพระเจ้าครับผม หลังจากที่อาจารย์รับเชื่อในพระเจ้า มีการอัศจรรย์เกิดขึ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่พิเศษมีไหมครับ มีครับก็สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดว่าทุกสิ่งที่จะพูดในวันนี้ พระเกียรติเป็นของพระเจ้าทั้งหมดนะครับขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระองค์ทรงดูแลชีวิตผม และพระองค์ทรงกระทำในชีวิตผม ตั้งแต่วันที่ผมรับเชื่อพระเยซูคริสต์ชีวิตวันอย่างที่ผมพูดเลยว่า เมื่อเรารับเชื่อชีวิตเรายังไม่เปลี่ยนแปลง ชีวิตเรายังกลับไปสู่เส้นทางเดิมอยู่ เมื่อเราเชื่อพระเจ้า ผมยังเล่นการพนันอยู่ แต่เหล้าผมไม่ดื่มผมยังเล่นการพนันอยู่ วันหนึ่งเมื่อยอมจำนนกับพระเจ้า มันมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ภรรยารู้ทั้งหมดว่าผมเป็นหนี้เป็นสินจากการเล่นการพนัน เพราะเหลือเงิน1,000 บาท สิ่งหนึ่งที่ไปพูดกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่โบสถ์เดิมว่าคือขึ้นไปหาท่านขอการชี้แนะ ท่านก็ชี้แนะมา วันนั้นผมร้องไห้ วันนั้นเป็นวันที่ผมยอมจำนนกับพระเจ้า ผมบอกกับพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าพระบิดา วันนี้ข้าพงยอมจำนนกับพระองค์แล้ว ชีวิตเป็นของพระองค์ ชีวิตไม่ใช่เป็นของข้าพระองค์แล้ว แต่ชีวิตเป็นของพระเจ้า พระเจ้าจะทำอะไรกับชีวิตนี้พระองค์ทรงทำเถอะเพราะเป็นของพระองค์แล้ว นั่นคือเป็นวันแรกที่ผมถวายชีวิตทั้งชีวิตผมให้กับพระเจ้า แล้วกลับมาคุยกับภรรยาเรื่องหนี้สินทั้งหมดภรรยากับลูกบอกว่าไม่เป็นไรพ่อเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เรากลัวคือการโดนต่อว่าและตำหนิแต่วันนั้นกลับไม่ใช่เป็นวันที่ภรรยาบอกว่าเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนั่นคือสิ่งที่เราเริ่มต้นการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมหลายครั้งที่ผมดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าหลายครั้งที่พระเจ้าทรงที่ผมป่วยมีครั้งหนึ่งพี่น้องนั่นคือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงมีให้กับผมคือวันที่ผมเจ็บหนักผมติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นฝีที่ปอดเลือดที่ออกที่กระเพาะอาหารผมกระวนกระวายผมทุรนทุรายผมจึงรู้ว่าวันคนที่กำลังใกล้ที่จะจากโลกนี้ไปมันมีอาการแบบไหนแต่วันนั้นพระเจ้ามาพูดว่าเจ้าจงนิ่งเสียและรู้เถิดเราคือพระเจ้าพระเจ้าพูดกับผม3 ครั้งการอัศจรรย์คือเกิดขึ้นผมหายผมนอนโรงพยาบาลเดือนครึ่งและสุดท้ายผมไม่ได้เสียชีวิตจากโลกนี้ไปแต่พระเจ้าทรงกระทำให้ผมหายด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ทุกวันนี้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตตลอดเวลาก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำและเยียวยารักษานั่นคือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของผมครับวันนี้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างมากมายนะครับพระเจ้าอวยพรครอบครัวผมสิ่งที่พระเจ้าเคยพูดกับผมว่าเมื่อเราอวยพรเจ้าเราจะอวยพรพงศ์พันธุ์ของเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญากับเราว่าเมื่อพระเจ้าอวยพรผมพระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของผมวันนี้ครอบครัวของผมได้รับการอวยพรสิ่งจากที่ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งจากที่ผมรับใช้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงให้วันนี้เมื่อท่านหวังใจในพระเยซูคริสต์
พระเจ้าจะมีส่วนเข้ามาในชีวิต พระเจ้าอวยพรผมได้ พระเจ้าก็จะอวยพรพี่น้องที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า วันนี้พระเจ้าอวยพรให้เราเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ พระเจ้าจะอวยพรท่านเหมือนกัน เมื่อท่านมีความหวังในพระเจ้า พระเจ้าไม่ทอดทิ้งท่าน เมื่อพระเจ้าไม่ทอดทิ้งผม พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งท่านเพียงอะไรพี่น้อง เพียงเพราะว่าพระองค์ทรงรักท่าน นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงมีให้กับท่าน เพราะพระองค์ทรงรักท่านทุกคน ผมเชื่อว่าคำพยานชีวิตของท่านอาจารย์นพพรและคำหนุนใจที่ออกจากปากของท่านนั้น จะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องที่ได้ยินได้ฟังเป็นอย่างมากนะครับ อาจารย์ครับช่วยแนะนำบ้านเลขที่ของอาจารย์ให้กับเราฟังได้ไหมครับ ครับผม เผื่อว่าจะมีพี่น้องที่ต้องการรู้จักกับพระเยซู บางคนอาจจะเผชิญกับปัญหา บางคนต้องการคำปรึกษาอาจารย์สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้นะครับเนาะ ได้ครับ ครับผมรบกวนอาจารย์บอกสถานที่อยู่ของอาจารย์ครับผม ที่นี่บ้านแห่งพระพรนะครับ บ้านเลขที่ 137 หมู่ 8 ตำบลบ้านกลางอำเภอสามตองจังหวัดเชียงใหม่ครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่จะเข้ามาปรึกษาหรือจะพูดคุยเรื่องของพระเยซูคริสต์ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกท่านครับยินดีรับใช้พี่น้องทุกคนครับสำหรับผู้ที่เชื่อหรือผู้ที่ไม่เชื่อ ถ้าสนใจเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ขอเรียนเชิญได้ครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม เบอร์โทรของผม 081 02 62 404 ครับ โทรมาได้ทุกเวลานะครับ 24 ชั่วโมง เครื่องนี้ไม่เคยปิดครับ ยินดีรับใช้พี่น้องทุกท่านครับ สำหรับผมในวันนี้จอห์นนะครับกับรายการเปิดบ้านเปิดใจก็ขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์นพพรนะครับที่ได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตของท่านให้กับเราทั้งหลายได้ฟังในรายการเปิดบ้านเปิดใจ พี่น้องอย่าขอฝากพี่น้องนะครับที่จะกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับรายการเปิดบ้านเปิดใจของเราด้วยนะครับเชื่อว่าเราจะมีอีก EP หนึ่งซึ่งจะเป็น EP ต่อไปสำหรับเรื่องราวชีวิตแล้วก็สำหรับคำหนุนใจและคำพยานของชีวิตของพี่น้องคริสเตียนเราและก็พี่น้องอีกหลายๆคนในอนาคตวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังในเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ